ดีค่ะวันนี้ครัวอุ่นรักเรามีเมนูมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้มีเมนูที่ชื่อว่ากะหล่ำปีผัดไข่นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างอันดับแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะกะหล่ำปีไข่ไก่วันนี้เราใช้2 ฟองนะคะพริกหยวกสีแดงต้นหอมกระเทียมเราจะปรุงรสกันด้วยน้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องครัวอุ่นรักด้วยนะคะขอบคุณค่ะ